เขาบอกว่ามีคนนั่งนะขณะนี้กำลังล่องเรือที่แม่น้ำลูเซิร์นนี่แหละเรือดิ ธงชาติสวิตเซอร์แลนด์ อันนี้สองข้างฝั่งเป็นตึกแสงไม่ดีเลยค่ะโบราณ